ตัวนี้มาในสีเขาเรียกว่า translate ก็คือสีแดงโปร่งหน่อยนะฮะก็จะเห็นลายไม้ไปด้วยนะครับดูมีความแบบญี่ปุ่นนะฮะวิธีคิดความเซนความเท่แบบเรียบแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะไม่หวือหวาแต่ดูชัดเจนแน่นอนนะครับได้ยิน sustain ได้ยิน attack แบบนี้นี่คือ action ที่เซตมานี่ต่ำโคตรเลยนะฮะเล่นนี่แทบไม่ต้องออกแรงกดนะครับหมายถึงว่าคุณภาพของความตรงของคอแล้วก็งานเฟรตนี่แบบระดับโลกครับตอนนี้ไซโตะพูดแบบนั้นได้แล้วนะสำหรับไซโตะคงไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วมั้งตอนนี้มันก็เป็นเอาง่ายๆว่าเป็นสุดยอดซูเปอร์สแตรทแบรนด์หนึ่งของโลกที่คุณจะสัมผัสได้ในราคาที่เอื้อมถึงพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ